คนดีๆเขาไม่โกนหัวหรอกนอกจากคนอับปีคนนี้เคยเอาเมียบนทางด่วนกี่ทีนะ2 ทีไอ้คนนี้เคยเอาเมียในโอ่งกี่ทีนะ4 ที โอ้ แต่ตอนนี้เมียเขาไม่อยู่เพราะว่าเมียเขาไปเป็นกะลี